ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดินลงมาแต่เล่นนู้นฝั่งนู้นล้างตัวก่อนแจ็คสไตล์เจคลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ขอขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แจ็คสไตล์เจ